ตำราโบราณที่เก่าแก่ที่สุดของอียิปต์ถูกค้นพบภายในพีระมิดของฟาโรห์และราชินีแห่งราชอาณาจักรเก่าแห่งอียิปต์เรียกกันว่าตำราพีระมิดหรือพีระมิดเท็กซ์ที่ถูกจารึกไว้บนผนังเพดานและเครื่องเรือนภายในสุสานฟาโรห์แต่เมื่อนักอียิปต์วิทยาพยายามแปลข้อความเหล่านั้นออกมาพวกเขาก็พบกับสิ่งที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับความเชื่อและเรื่องราวของฟาโรห์อียิปต์ยุคแรกๆที่กล่าวถึงบทสวดกินเนื้อคนหรือคานิบาลฮิมซึ่งนำเสนอภาพฟาโรห์ในแดนปรโลกในฐานะของนักล่าเทพเจ้าผู้กระหายเลือดด้วยรายละเอียดของบทสวดแปลกประหลาดนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคานิบาลฮิมบทสวดกินเนื้อคนของอียิปต์โบราณ1. ตำราพีระมิดกับบทสวดกินเนื้อคนนักอียิปต์วิทยาไม่ทราบแน่ชัดว่าศาสนาของอียิปต์โบราณเริ่มต้นขึ้นเมื่อใดและที่ไหนเช่นเดียวกับข้อความลายลักษณ์อักษรต่างๆโดยเฉพาะในกรณีของอียิปต์โบราณที่มีสมบัติล้ำค่ามากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบมานานหลายพันปีดังนั้นแม้ว่าจะไม่สามารถอ้างได้ว่าตำราพีระมิดเป็นข้อความทางศาสนาแรกในประวัติศาสตร์อียิปต์แต่สามารถพูดได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นข้อความทางศาสนาอียิปต์ที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่รู้จักกันในปัจจุบันตำราพีระมิดไม่ได้เขียนบนกระดาษปาปิรุสเหมือนตำราอียิปต์โบราณอื่นๆแต่ว่าถูกแกะสลักไว้บนผนังด้านในของพีระมิดบางแห่งจากสมัยราชอาณาจักรเก่าซึ่งเท่าที่ค้นพบมีอยู่11แห่งที่มีการจารึกตำราพีระมิดไว้โดยแบ่งเป็นพีระมิดของฟาโรห์6แห่งกับภรรยาของฟาโรห์อีก5แห่งตามธรรมเนียมแล้วนักอียิปต์วิทยาจะแบ่งข้อความจารึกในพีระมิดออกเป็นคำกล่าวหรือ utterances หลายบทเนื่องจากสันนิษฐานกันว่าคำกล่าวเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อให้นักบวชที่ประกอบพิธีฝังศพอ่านซึ่งข้อความเหล่านี้เกี่ยวข้องกับรูปแบบทางศาสนาหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายขององค์ฟาโรห์หรือราชินีตามความเชื่อว่ามีเพียงการกระทำบางอย่างเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนข้อความเหล่านี้ให้กลายเป็นอาร์คหรือส่วนหนึ่งของวิญญาณตามความเชื่อของชาวอียิปต์และบินไปสู่ชีวิตนิรันดร์แห่งความสุขและความกตัญญูได้อย่างปลอดภัยซึ่งในบรรดาบทสวดเหล่านี้มีบทสวดหนึ่งที่ยังคงเป็นบทสวดที่น่าชงนที่สุดนั่นคือบทสวดกินเนื้อคนที่พบในพีระมิดเพียง2แห่งได้แก่พีระมิดของอูนัสกับพีระมิดของเตติแต่บทสวดกินเนื้อคนของฟาโรห์อูนัสเป็นบทสวดที่ยาวและสมบูรณ์ที่สุดทั้งยังเป็นหนึ่งในงานเขียนของอียิปต์ที่ถูกตีความอย่างผิดๆมากที่สุดอีกด้วย 2. ใครคือฟาโรห์อูนัสก่อนดูเนื้อหาของบทสวดเรามาทำความรู้จักกับฟาโรห์อูนัสกันก่อนครับอูนัสยูนัสเวนิสหรือยูนิสเป็นผู้ปกครองคนสุดท้ายของราชวงศ์ที่5แห่งอียิปต์ในช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์เรียกขานกันว่าเป็นยุคทองของพีระมิดซึ่งพีระมิดอียิปต์ส่วนใหญ่ที่รู้จักกันในปัจจุบันก็สร้างขึ้นในช่วงราชอาณาจักรเก่านี้เช่นเดียวกับพีระมิดของอูนัสที่สร้างขึ้นประมาณ 2,300 ปีก่อนคริสตกาลในเมืองซักคาราใกล้กับกรุงไคโรในปัจจุบันที่แม้ว่าจะเหลือเพียงซากปรักหักพังแต่ครั้งหนึ่งในอดีตมันเคยเป็นพีระมิดหินปูนด้านเรียบที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งคาดกันว่าฟาโรห์อียิปต์ยุคแรกอาจปกครองอาณาจักรตามสิ่งที่นักปรัชญานักประวัติศาสตร์ศาสนาและนักมนุษยวิทยาชาวฝรั่งเศสจอร์จดูเมซิลเรียกว่าอุดมการณ์3ฝ่ายอันประกอบไปด้วยผู้นำ3ฝ่ายได้แก่นักบวชนักรบและชาวนาซึ่งสื่อถึงหน้าที่ของฟาโรห์ที่ต้องทำสงครามพิชิตศัตรูของอาณาจักรเลี้ยงดูประชาชนและใช้อำนาจกษัตริย์เหนืออาณาจักรทั้งทางโลกและเหนือธรรมชาติด้วยเหตุนี้บันทึกจากสมัยของฟาโรห์อูนัสจึงมีเนื้อหากล่าวถึงวีรกรรมทางทหารของพระองค์ในภูมิภาคคานาอันทางตอนใต้นอกจากนี้ชาวอียิปต์ยังพรรณนาว่าอูนัสเป็นโอรสของเทพราและมีฐานะเท่าเทียมกับเทพโอซิริสซึ่งแสดงให้เห็นผ่านการกล่าวถึงการตายของฟาโรห์การฟื้นคืนชีพและการเสด็จขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความช่วยเหลือของเทพราก่อนที่พระองค์จะกลายเป็นโอซิริสโดยจะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายเริ่มจากการอ้างสิทธิ์ในสถานที่แห่งเสาหลักทั้ง4ของโลกและมีเทพเจ้าหลายองค์เป็นพยานในการอ้างสิทธินี้ฟาโรห์จึงต้องออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆทั่วอาณาจักรอียิปต์เพื่อเสาะหาเทพเจ้าในแต่ละท้องถิ่นนั้นได้แก่เทพเซตกับเทพีเนปทิสของอียิปต์ตอนบนเทพโอซิริสกับเทพีไอซิสของอียิปต์ตอนล่างเทพทอสทางทิศตะวันตกและเทพฮอรัสทางทิศตะวันออกหลังจากประกาศตนเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอียิปต์แล้วอูนัสก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เทพราบิดาของเขาประทับอยู่ผ่านขั้นตอนทั้งการต้อนรับจากเทพีนัทแห่งท้องฟ้า
การสวดภาวนาพิธีชำระล้างและการขนานนามเทพเจ้าของอูนัสจนในที่สุดพระองค์ก็ได้ประทับในปรโลกจากนั้นเรื่องราววุ่นวายครั้งใหญ่หลวงก็เกิดขึ้นตามมา 3. เรื่องราวในบทสวดกินเนื้อคนท้องฟ้าฝนตกดวงดาวมืดลงใต้ดินสั่นไหวกระดูกของโลกสั่นสะเทือนดาวเคราะห์หยุดนิ่งเมื่ออูนัสขึ้นมามีอำนาจเทพเจ้าที่อยู่เหนือกว่าบิดาของตนผู้ซึ่งกลืนกินมารดาของตนเองนี่คือข้อความที่พรรณนาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฟาโรห์อูนัสขึ้นมามีอำนาจแข็งแกร่งกว่าเทพเจ้าทุกองค์ที่มีมาก่อนเขาแม้กระทั่งเทพราและเทพีนัทที่เปรียบเป็นดั่งบิดามารดาข้อความจารึกในห้องฝังศพของอูนัสยังกล่าวอีกว่าเขาสามารถสั่งให้เทพเจ้าองค์อื่นๆทำตามประสงค์ของเขาได้โดยข้อความส่วนนี้ในตำราพีระมิดจะเป็นส่วนที่ถูกเรียกว่าบทสวดกินเนื้อคนซึ่งบรรยายว่าอูนัสกลืนกินทุกสิ่งที่เทพเจ้ามีให้เขากินเวทมนต์และกลืนวิญญาณของเทพเจ้าส่วนคอนซูเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ก็ลงมือสังหารเทพเจ้าหลายองค์และนำเครื่องในของพวกเขาใส่หม้อดินมามอบให้ตามคำสั่งของอูนัสเช่นเดียวกับอวัยวะส่วนอื่นๆของเทพเจ้าก็ถูกอูนัสตัดและกินเข้าไปด้วยนอกจากข้อความที่กล่าวไปข้างต้นก็ยังมีข้อความบางท่อนที่เป็นที่ถกเถียงและดูลึกลับซับซ้อนที่สุดกล่าวเอาไว้ว่าเขาทุบกระดูกและไขกระดูกเขายึดหัวใจของเหล่าทวยเทพไว้เขากินสีแดงกลืนสีเขียวอูนัสกินปอดของผู้มีปัญญาชอบที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยหัวใจและเวทมนต์ของมันซึ่งเป็นท่อนที่ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถเข้าใจถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้ 4. การกินเนื้อมนุษย์เคยมีอยู่จริงในอียิปต์หรือไม่นักอียิปต์วิทยาชาวอังกฤษเออร์เนสต์อันเฟรดวันลิสบรัดเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านตำราอียิปต์โบราณที่มีชื่อเสียงที่สุดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20ซึ่งหนึ่งในการค้นพบที่โด่งดังที่สุดของเขาคือกระดาษปาปิรุสแห่งอานีที่นับว่าเป็นคัมภีร์มรณะของอียิปต์ที่สวยงามที่สุดฉบับหนึ่งเขายังตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆออกมาประมาณ150เล่มโดยเฉพาะผลงานในปี 1911 เรื่อง Osiris and Resurrection in Egypt ที่บัชนำเสนอความคิดว่าชาวอียิปต์โบราณคิดค้นตำนานเทพโอซิริสขึ้นมาเพื่อบังคับให้ประชากรเลิกนิสัยกินเนื้อมนุษย์แบบดั้งเดิมโดยแหล่งข้อมูลหลักของทฤษฎีนี้ก็มาจากบทสวดกินเนื้อคนนั่นเองเนื่องจากมีเนื้อหาที่ดูเหมือนจะบรรยายถึงการกินเนื้อมนุษย์เอาไว้อย่างละเอียดซึ่งตามคำกล่าวของบัชนักบวชอียิปต์ของราชอาณาจักรเก่าเริ่มเล่านิทานเรื่องความตายและการชำแหละศพของโอซิริสเพื่อทำให้การปฏิบัติเช่นนี้กลายเป็นเรื่องต้องห้ามร่างกายมนุษย์ที่ตายแล้วไม่สามารถกินได้อีกต่อไปแต่จะต้องทำเป็นมัมมี่และปกป้องไว้สำหรับชีวิตหลังความตาย 5. การตีความอื่นเกี่ยวกับบทสวดกินเนื้อคนในตอนแรกนักวิชาการดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดของบัชแต่ไม่นานก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลักฐานที่เขายกมาไม่เพียงพอที่จะยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าชาวอียิปต์เคยกินเนื้อมนุษย์ในช่วงแรกหรือช่วงเวลาใดๆก็ตามในประวัติศาสตร์อีกทั้งการศึกษาตีความตำราพีระมิดในสมัยใหม่ยังเห็นพ้องต้องกันว่าเนื้อหาในบทสวดนั้นไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงเป็นเพียงการเปรียบเปรยเท่านั้นซึ่งหากตีความตามทฤษฎีนี้ข้อความดังกล่าวถือเป็นการยืนยันถึงพลังของอูนัสในฐานะผู้ปกครองท้องฟ้าและเป็นตัวแทนของเทพโอซิริสอาหารการกินกับพลังของเขามาจากวิญญาณของเหล่าเทพเจ้าและตอนนี้เขามาอาศัยอยู่ท่ามกลางทวยเทพบนท้องฟ้าแล้วส่วนข้อความที่กล่าวว่ากินสีแดงอาจเป็นการอ้างถึงมงกุฎสีแดงของอียิปต์ล่างในขณะที่สีเขียวหมายถึงวัดเจ็ดเทพีแห่งงูเห่าของอียิปต์ตอนบนกล่าวได้ว่าบทสวดกินเนื้อคนไม่ใช่หลักฐานของการกินเนื้อคนในสมัยอียิปต์โบราณแต่เป็นการเฉลิมฉลองในวาระที่2ดินแดนทั้งอียิปต์ตอนล่างและตอนบนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้เทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพซึ่งสามารถปกครองดินแดนได้จากบัลลังก์บนสวงสวรรค์